รักปะเคยตอนนั้นมึงรู้สึกยังไงอะก็รักไงจะต้องให้รู้สึกไงรู้ปะกูอะวาดหน้ามึงจนคล่องมือแล้วนี่มึงวาดรูปกูเหรอไอ้คืนเมื่อไหร่มึงจะเลิกนิสัยที่คิดเองแบบนี้วะมึงไม่รำคาญตัวเองมั้งเหรอรำคาญดิโคตรรำคาญเลยถ้าคนในใจเหนือมันดีจริงอ่ะมันไม่ปล่อยให้เหนือรอนานขนาดนี้หรอกมึงจะรู้ดีกว่าตัวกูได้ไงจะทำเป็นรู้ได้ปะว่ากูคิดอะไรเพราะมึงไม่มีทางรู้มึงไม่เคยรู้กูต้องตัดใจจากมึงกี่ครั้งอะมึงไม่เคยรู้กูต้องรักมึงซ้ำๆกี่รอบอะอะไรที่ไม่ใช่ของกูกูก็จะไม่แย่งแต่ถ้ามันเป็นของกูกูจะไม่ปล่อยให้ใครมันเป็นเรื่องแล้วแต่ดาวนะครับก็จะเป็นความรักของ1-2 คนนะครับเขาเรียนโรงเรียนเดียวกันเรียนมัธยมเดียวกันแต่ว่าดาวเหนือเนี่ยต้องบินไปเยอรมันใช่ไหมควรบอกคาบคลื่นดีไหมว่าแบบแอบชอบหรือว่าแบบไม่บอกดีถ้าเกิดเขารักตอบก็ดีใจแต่ถ้าเกิดเขาแบบปฏิเสธเราก็หนีไปเยอรมันอยู่ดีก็แบบเสี่ยงไปเสี่ยงพูดไปก็ไปพูดว่าชอบนะแบบในวันสุดท้ายของมัธยมอะไรเงี้ยแต่คาบคลื่นก็เมินครับ ก็เมินดาวเหนือก็เลยแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้แต่ว่าสุดท้ายก็แบบบินขึ้นไปเยอรมันอยู่ดีหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่ปีครับพวกเขาก็วนมาเจอกันในรั้วมหาลัยอีกรอบแล้วก็จะมีแบบโมเมนต์น่ารักของแบบการที่แบบพวกเขา2 คนที่แบบเคยแบบมีซัมติงมีอะไรเกิดขึ้นในอดีตแล้วแบบมาเจอกันในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับจะสนุกที่ว่าเจอกันที่มหาลัยครั้งแรกก็คือดาวเหนือแกล้งทำเป็นไม่รู้จักคาบคลื่นแต่คาบคลื่นรู้นะว่าดาวเหนือรู้จักคาบคลื่นสิ่งที่ผมไม่รู้ว่าพรหมลิขิตหรือว่าอะไรนะครับแต่สุดท้ายก็คือพวกเขาก็อยู่ดีๆก็ถูกจับคู่กันไปเป็นรูมเมทกันแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าอยากจะบอกว่ามันน่ารักครับน่ารักมากมันจะมีโมเมนต์ของแบบคาบคลื่นที่อยากแกล้งดาวเหนือที่ดาวเหนือมันแกล้งเป็นว่าไม่รู้จักคาบคลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับดาวเหนือเรียนโรงเรียนเดียวกับไอ้คืนใช่ปะมึงไม่ได้ฟังที่รุ่นพี่เขาถามตะกี้อ่ะมันก็บอกอยู่ไม่ได้รู้จักไอ้คืนมาก่อนไม่รู้จักเลยไอ้คาบคลื่นคณรุตวงศ์ธรรมพาณิชย์คาบคลื่นมาถึงโรงเรียน7 โมงตรงทุกวันกินน้ำฝรั่งกับแซนด์วิชเป็นมื้อเช้าใส่เสื้อบาสเบอร์ 22แล้วก็โคตรเย็นชาครับดาวเหนือนี่ก็จะเป็นนักศึกษาในคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับชั้นปีที่1ส่วนคาแรคเตอร์ของดาวเหนือเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้เล่นแล้วก็จะดูแบบเด็กกว่าอายุนิดนึงเล่นกับคนอื่นไปทั่วแล้วก็แบบไม่ซีเรียสกับอะไรเลยครับก็จะแบบออกแนวแบบน่ารักไปเลยครับผมเอาจริงผมว่าต่างกับตัวค่อนข้างมากครับตอนแคสอะไรเงี้ยก็แบบต้องปรับเยอะมากๆในชีวิตจริงก็เล่นแต่ว่าแบบจะเล่นแค่แบบพอประมาณใช่ไหมแต่ว่าดาวเหนือคือจะแบบขี้เล่นไปเลยใช่แล้วก็แบบดูเหมือนแบบเด็กน้อยอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็ยากอยู่แบบท้าทายอยู่สำหรับตัวละครคาบคลื่นนะครับจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกับผมนะก็คือเขาจะแตกต่างกับผมแบบสิ้นเชิงเลยนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งสุขุมเป็นคนนิ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกครับเขาคิดอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรจะพูดว่ามนุษย์สังคมไม่ดีก็ไม่ได้จริงๆแต่คือเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างไม่แสดงออกก็เลยแบบไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะไปยุ่งกับเขาอะไรกันนี้ขนาดนั้นครับยกเว้นแบบเขาจะเป็นคนที่เข้าไปหาเองอะไรอย่างเงี้ยตอนเจอกันมันจะมีความแบบดาวเหนือคิดว่าตอนนั้นดาวเหนือแบบเด็กก็เลยแบบอยากลืมมากกว่าไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าแบบตัวเองเคยไปสารภาพรักก็ตอนเจอคาบคลื่นจะทำเป็นแบบไม่รู้จักแต่ว่าแบบลึกๆแล้วคนนี้นี่แหละแบบมันทำให้เราแบบอึดอัดอะไรเงี้ยต้องมาแบบหลบซ่อนๆเพื่อนอะไรเงี้ยแบบเพื่อนก็จับได้ว่าแบบรู้จักกันมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะสงสัยอะไรเงี้ยเป็นเพราะแบบดาวเหนือเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้จักคาบคลื่นด้วยก็เลยแบบโดนคาบคลื่นแกล้งนู่นแกล้งนี่แบบสารพัดอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่หลังจากนั้นก็คือแบบมันก็จะมีแบบความสัมพันธ์ที่แบบแน่นแฟนขึ้นรู้จักกันมากขึ้นก็มันก็จะมีอะไรมากกว่าแกล้งแล้วแหละขอโทษครับไอ้คืน
ยุ่งอะไรกับชีวิตกูนักหนาวะพระเอกตัวจริงนะครับคืออันนี้ถ้าไม่มีปากกาซีนนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับทำงานแบบดังใช่ไหมผมรู้สึกว่าตอนแรกเป็นห่วงครับตอนแรกเป็นห่วงดังเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่แบบดังได้รับบทนำอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบกลัวว่าแบบดังจะกดดันอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมหายห่วงตอนที่แบบได้ออกคิวถ่ายทีเซอร์แบบดังซึ่งแบบในคิวนั้นมันก็จะมีบางซีนที่แบบค่อนข้างยากที่แบบเป็นซีนแบบดราม่าที่แบบต้องร้องไห้แต่พอถึงหน้างานจริงๆแล้วอะดังร้องไห้ก่อนผมอีกก็เลยวันนั้นก็ทำให้แบบรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปห่วงเขาแล้วแบบเขาทำได้เมื่อกี้พี่คนนั้นเขาบิ้วอย่างเก่งนะคนนี้แค่เข้ามากอดแล้วก็พูดเลยเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ไหลเลยน้ำตาแล้วก็พอทำเล่นจริงได้ออกกองจริงก็ดีครับแบบก็โอเคเลยก็เฮฮาครับก็ energy เขาเยอะเลยนะตั้งแต่เช้าดื่มกาแฟแก้วหนึ่งเขาก็พูดไม่หยุดเลยครับ จนน่ารักมากๆครับก็แบบทำงานดีครับแล้วแบบเราก็แบบท่องบทกันเราก็แบบต่อบทกันตลอดแล้วก็แบบเราก็สนิทกันมากๆอยู่แล้วคือแบบเราไปไหนไปมาก็ไปด้วยกันไปฟิตเนสไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรเงี้ยทำงานเราก็ไปด้วยกันบางทีแบบสมมติมาตึกอะไรเงี้ยมาเที่ยงเงี้ยเราก็จะโทรกันละแล้วเราต้องขึ้นพร้อมกันอย่างเงี้ยแบบไม่ขึ้นมาแยก ใช่ตอนถ่ายบางทีเราก็แบบเล่นกันจนแบบจนเขาต้องเตือนว่าแบบเฮ้ยเร็วๆถ่ายได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยความยากก็ต้องเป็นคาแรคเตอร์ครับเพราะว่าเหมือนคาแรคเตอร์ก็ต้องมาเวิร์กช็อปกันอีกทีว่าแบบคาแรคเตอร์ดาวเหนือเนี่ยต้องเป็นยังไงต้องแบบเล่นออกมาเป็นยังไงต้องมีความแบบเด็กต้องมีความแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยการเข้าใจคาแรคเตอร์ดาวเหนือเนี่ยคือผมก็ไปปรึกษาผู้กำกับมาผู้กำกับก็ให้ดูพวกการ์ตูนที่เป็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบโชว์รีแอคชั่นหรือว่าอารมณ์อะไรเงี้ยแบบชัดเจนแบบดาวเหนือจะเป็นคนแบบมูฟเมนต์เยอะท่าทางเยอะแบบตกใจก็ตกใจแบบดีใจก็แบบดีใจคือแบบทุกคนจะรู้หมดว่าแบบตัวนี้จะดีใจเสียใจหรือว่ารู้สึกอะไรก็ตามใช่ก็จะแบบรู้ทันทีเลยเป็นคนที่ไม่เก็บความรู้สึกเลยครับก็สนุกดีครับสนุกดีที่ได้แบบเอามุมเด็กของตัวเองมาอีกครั้งในซีรีส์เรื่องนี้มันยากตรงที่ว่าคาแรคเตอร์คาบคืนนะครับมันค่อนข้างตรงข้ามกับผมแบบมากๆแต่ผมรู้สึกว่าผมมองว่ามันเป็นข้อดีที่ว่าเราจะไม่เอาตัวเองมาปนกับตัวคาแรคเตอร์ถ้าเราเอาตัวเองมาครับก็คือจุงเนี่ยมาปนกับคาบคืนเนี่ยพุ่งกลับรู้เลยจุงมึงเล่นเป็นตัวเองแต่ที่ผ่านมาที่เล่นมาในแบบในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ค่อยมีประโยคนี้ให้แบบเขาว่าเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็แอบงงนิดนึงครับแอบงงแบบมันต้องมีบล็อกกิ้งแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกที่ยังไม่เคยมาถ่ายทำอะไรเงี้ยนึกว่าแบบเล่นยังไงก็ได้แล้วแบบแบบเดินมาตรงไหนก็ได้แล้วแบบเขาจะจับเองอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบทุกอย่างมันเป็นแบบบล็อกวางไว้แล้วเราก็ต้องแบบไปอยู่ตรงบล็อกอย่างนั้นใช่ชิวๆลงตรงนี้คิดมาแล้วเรียนมาแล้ววิธีล้มปลอมนะฮะแบบไม่เจ็บตอนที่ผมรู้สึกว่าเป็นคาบคลื่นที่สุดก็คือตอนที่ผมกำลังจะเสียดาวเหนือไปครับตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบเรารักเขาจริงๆเราเสียใจจริงๆที่เราเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นซีนที่แบบมันเป็นซีนที่ทำให้แบบเล่นง่ายมากทั้งที่รู้สึกว่าก่อนที่เราจะมาถ่ายเลยเราก็เครียดมากว่าเราจะเล่นยังไงดีนะแบบเราต้องแบบเสียใจเราต้องร้องไห้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอแบบหน้างานจริงๆแล้วคือแบบเทคเดียวผ่านรู้ปะกูอะวาดหน้ามึงจนคล่องมือแล้วนี่มึงวาดลูกกูเหรอไอ้คืนเมื่อไหร่มึงจะเลิกนิสัยที่คิดเองแบบนี้วะมึงเคยเป็นแฟนกูหรือไงถึงได้รู้ว่ากูเองสวยเลิฟซีนเขินครับพูดเลยพูดตรงๆว่าเขินมากผมไม่แน่ใจอะแต่ว่าแบบมันไม่ได้เขินนะแต่แบบเหมือนแบบผมมองว่าแบบมันเป็นงานเนี่ยทำไรอะ
เหรอเป็นอะไรแม่งมันแก้วหัวเป็นอะไรฮะเป็นอะไรไม่เป็นไรหน้าแดงดูดิหน้าแดงเอาแล้วโอ้ยไอเราก็นึกว่าจะเก่ง4 คิวแรกจะไปถ่ายที่ทะเลได้กินอาหารทะเลด้วย ก็แบบอร่อยด้วยเที่ยวด้วยแล้วแบบทำงานด้วยมันแบบแฮปปี้ฮะซีนที่ยากที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้ซีนสะพานอยู่ที่ทะเลเลยฮะซีนที่ยากผมคุยประมาณ3 หน้าแบบ3 หน้าเป็นสคริปต์ผมหมดเลยอันนั้นก็แบบค่อนข้างต้องท่องบทเยอะครับแต่ผ่านมาได้ก็รู้สึกดีมากๆครับจำได้ว่าเป็น4 วันที่เป็นคิวต่างจังหวัดที่เหนื่อยมากๆเพราะว่า4 วันเนี่ยเป็น4 คิวแรกด้วยของการถ่ายทำและเป็นซีนยากๆหมดเลยโอเคครับเก่งมากมากต่อ1ก็เลย2ข้อเป็นไงบ้าง4 วันไม่รู้ตาบวมเลย ตัวละครดาวเหนือเนี่ยจะมีพี่ชายที่ชื่อว่าขั้วฟ้ารับบทโดยพี่เมฆนะครับขั้วฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบพี่ชายที่แบบอบอุ่นให้ดาวเหนือมากๆคือจะเป็นคนที่ดาวเหนือสามารถคุยด้วยได้ทุกเรื่องจะเป็นแบบคู่พี่น้องที่รักกันมากๆแล้วแบบเทคแคร์มากๆคือมีเรื่องอะไรเนี่ยไปหาคนนี้เลยใช่ครับเวลาขั้วฟ้าเจอกับคาบคลื่นนะครับก็จะมีความแบบขิงนิดนึงแบบคาบคลื่นก็จะแบบเหมือนแบบโชว์พราวใช่ไหมว่าแบบจีบนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนตัวขั้วฟ้าเนี่ยจะแบบไม่ชอบแล้วก็จะแบบทำหน้าแบบหาเรื่องอะแบบอารมณ์แบบจีบน้องอยู่อะไรเงี้ยจะทำให้คาบคลื่นกลัวอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคาบคลื่นก็ไม่ได้กลัวหรอกครับพี่เมฆก็ดีครับสนุกดีครับพี่เขาเป็นคนตลกพี่เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบไม่เครียดแบบไม่ได้แบบกดดันอะไรเราแล้วแบบจุงมึงเล่นทำไมมึงเล่นไม่ได้ไม่มีอะไรแบบนี้แบบทุกคนแบบอยู่กันชิวๆอย่างที่ผมบอกทุกคนแบบถ่ายไปเรื่อยๆอยู่กันชิวการทำงานของพี่เมฆครับก็ลื่นทุกฉากเลยนะครับคือเขาคือเขาเป็นคนตลกแต่ว่าแบบตอนเขาทำงานเขาก็ทำงานเลยแล้วเขาก็แบบมีประสบการณ์ด้านการแสดงเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำเราว่าแบบเราต้องทำกันบ้านนะแบบทำกันบ้านอย่างนี้แบบมีวิธีอ่านบทวางตัวยังไงบางทีแบบผมจะแบบกลืนน้ำลายเยอะแบบระหว่างบทอะไรเงี้ยเขาก็บอกต้องระวังตรงนี้นะเขาจะแบบชี้จุดให้เราเลยว่าแบบตรงนี้ควรตรงนี้ไม่ควรคือเขาแบบโปรมากๆครับพี่ชายว่ายังไงครับเขามาจีบน้องเราได้ไม่ติดไม่ติดนี่เป็นมีพี่แบบนี้วันนี้ลูกเมธวันดีวันดีพวกมึงงั้นเจอกันพรุ่งนี้ชอนไมทีไต้ฝุ่นคาบคลื่นเจอนะเว้ยก็ในห้องในรูมเมทอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีคาบคลื่นมีดาวเหนือมีเพปเปอร์มีสตางค์มีพี่ภวินเล่นเป็นเพื่อนของดาวเหนือส่วนผมเล่นกับพี่โตเล่นเป็นโนเอล안녕하세요 저는 중은입니다 어떡해 น้องวิวเล่นเป็นจอร์เจียแล้วมีพี่ไซซีมีเอิญเป็นไงกันบ้างคะสปอยอยู่ค่ะเดี๋ยวรู้หมดนะคะกำลังคุยเรื่องโลเคชั่นต่อไปค่ะมันเป็นแบบเรื่องดาวเดือนอะไรเนาะก็แบบคนก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยเรื่องนี้ดูหน้าคนไม่ไหวโอ้ยิ้มสู้กล้องเลยเดี๋ยวก็ในกองจริงๆก็คือแบบสนุกสนานมากเลยครับก็คือแบบเป็นกองที่รู้สึกว่าด้วยอายุที่ไล่ๆกันด้วยแบบ20 21 22อะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบถ่ายกันแบบอย่างสนุกสนานเล่นเกมบ้างอะไรบ้างถ้าแบบมีพักเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับบรรยากาศแล้วแต่ดาวเฮฮามากๆครับคือทุกคนแบบน่ารักมากๆแบบทั้งรุ่นพี่ผู้กำกับทีมงานช่างแต่งหน้าทีมไฟทุกอย่างคือแบบน่ารักมากๆครับแล้วก็แบบผมรู้สึกว่าแบบถ่ายเรื่องนี้แล้วแบบสนุกมากๆได้คุยกับทุกคนอะไรเงี้ยแบบ make friend เยอะมากๆครับจะตกลงมาดินนึก
อันนี้คือให้ดูว่าอันเนี้ยเป็นการที่กิ้งตกมาจริงๆ ใช่ ไม่ได้แบบเซตขึ้นมาเราลงมาท่านี้เราก็เลย สม ท่า จริ นี้ ง ง่วงไหม ง่วง นอนกี่ชั่วโมงเมื่อคืน โอ้โหต้องบอกว่าไม่แน่นอน จริงอ่ะ จริงเหรอไม่ได้นอน แต่เช้า ดาวเป็นดาวเป็นเดือน อุ้ยนึกว่าอนุมาน ก็มีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะคะไลน์เลย แอดไหมครับ อันนี้มุกหรือ เรื่องจริงดิ การร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับก็มีอยู่คนหนึ่งก็คือพี่ฝนครับซึ่งรับบทเป็นแม่ของคาบคลื่นครับเป็นแบบคนที่น่ารักมากๆแล้วก็เขาก็จะส่งบทมาเราก็ต่อบทกันแล้วก็แบบเขาก็ไม่ดุเลยครับคือเขาเป็นแม่คาบคลื่นที่เป็นแม่คาบคลื่นแบบน่ารักจริงๆใช่ไม่ว่าจะเป็นกองไหนก็ตามนะแต่ผมรู้สึกว่าแบบทุกกองเลยแบบถ้าเราเข้ากับนักแสดงรุ่นใหญ่เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกเก่งเราไม่รู้สึกแบบอะไรเลยเรารู้สึกว่าเราได้เข้ากับแม่เราจริงๆนี่คือแม่เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบรักเราก็รู้สึกได้ว่าเขารักเราอะไรเงี้ยเขาเล่นดีมากโดยที่แบบเขาเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ใช่ไหมเขาก็จะเล่นดีมากเหมือนเขาส่งมาดีเราก็ส่งกลับดีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากแบบเข้ากับนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะๆเหมือนกันครับแบบเผื่อพัฒนาตัวเองในอนาคต นี่ใครอ่ะ นี่คือผมตอนเด็กนะครับผมใช่ นี่ผมน้องสาวผมนี่แบบแก้มเยอะกว่านี้เยอะเลย เด็กกินเก่ง จริงๆแล้วคือสลับบทกันปะ คือเราเป็นคนกินเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆเขากินเก่งกว่า อ๋อเหรอเขากินเก่งกว่า เขากินเก่งกว่า หมายถึงน้องสาวเราหรือว่าคลื่น อ๋อหมายถึงคืน อ๋อเหรอ คืนเลยกินเก่งไม่ได้อะแต่แบบ เมื่อกี้ดีขึ้นนะเมื่อกี้ดีขึ้นที่บอกว่า พี่นิวน่ารักมากครับเป็นแบบคนที่แบบน่ารักมากๆคือมีอะไรแบบเขาก็จะบอกเราตรงๆเลยเขาไม่ค่อยดุด้วยนะคือแบบเขาก็จะพูดว่าแบบดังเล่นอย่างนี้นะทำอย่างนั้นขอหน้าแบบนี้ขอแบบเสียงนิดนึงขอแบบ acting อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแนะนำหมดเลยแล้วก็แบบเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วแบบนอกจากแบบการงานใช่ไหมเราก็แบบไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสนิทกันมากๆครับ เก่งมากค่ะเราโตเด็กยี่แย่ไปเอาออกสบายไปออกสบายออกไปตะโกนมาว้าว นิวน่ารักแบบน่ารักครับแบบเป็นผู้กำกับที่ไม่ได้ดุมากจริงๆไม่มีอะไรให้ดุเพราะว่าคือก่อนเข้าแบบกองก่อนเข้าซีนอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันอยู่แล้วว่าอ่ะอย่างนี้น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 ะก็คือแบบ1 2 3 1 2 3นะอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่มีอะไรที่แบบเถียงกันเฮ้ยพี่นิวผมไม่ชอบแบบนี้แบบมันจะไม่มีอะไรแบบนี้เลยจะเป็นการถ่ายทำที่แบบโอเคผ่านแล้วเอ้ยจุงขอแบบนี้นะจุงขออันนี้แบบนี้ได้แล้วขออีกแบบหนึ่งขอเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะเสร็จสิ้นการถ่ายทำแล้วก็ส่วนแบบนอกงานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นิวก็เป็นคนที่น่ารัก ถ้าคนในใจเหนือมันดีจริงอ่ะมันไม่ปล่อยให้เหนือรอนานขนาดนี้หรอกมึงจะรู้ดีกว่าตูได้ไงจะทำเป็นรู้ได้ปะว่ากูคิดอะไรเพราะมึงไม่มีทางรู้ มึงไม่เคยรู้กูต้องตัดใจจากมึงกี่ครั้งอ่ะมึงไม่เคยรู้กูต้องรักมึงซ้ำๆกี่รอบอ่ะ สำหรับคนที่ชอบติดตามซีรีส์แนวแอบรักปักให้ตรงกับใจทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอยากให้ติดตามจริงๆครับว่ารักวัยใสๆของสองหนุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงครับซึ่งผมนะครับแล้วก็ดังนะครับหรือว่าจะเป็นนักแสดงทุกคนทีมงานตากล้องช่างไฟผู้กำกับทุกคนเนี่ยจะบอกว่าตั้งใจมากๆไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับฝากติดตามซีรีส์แล้วแต่ดาวด้วยนะครับทุกวันศุกร์ 20:30 ทางช่อง GMM25 นะครับ